ผมเบื่อตรงที่เกม Ubisoft เริ่มไปแนว RPG ซะหมดผมจะบอกให้ที่เขาต้องทำแบบนั้นเพราะว่าเขาต้องการให้คนเล่นอยู่กับเกมเขานานเขาทำทุกเกมให้เรามีแอร์ไทม์ในการอยู่เกมเขานานหลักคิดของ Ubisoft คือทำยังไงก็ได้ให้ผู้เล่นอยู่กับเกมนานที่สุดสมมติใช้เวลา3ปีทำได้เกมเดียวเขาเอา3ปีไปทำ6เกมดีกว่าปะอันไหนนักลงทุนชอบเมื่อกี้คุยเรื่องของเกม Triple A เกมอะไรเราก็มีการกล่าวถึงมีการพูดถึงเขาเยอะนะเพราะฉะนั้นข่าวนี้ก็เกี่ยวกับ Ubisoft นะครับและการเรียกร้องให้ CEO Yves Guillemot ลาออกนะซึ่งก็ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้แต่แบบก็เราไม่พูดถึงเรื่องนี้ไม่ได้หรอกเพราะว่าเมื่อกี้เราเรียกว่าเอ่ยเอื้องไปถึงเขาเยอะแล้วนะสหภาพแรงงาน Ubisoft เรียกร้องให้ CEO Yves Guillemot ลาออกและกล่าวว่าพวกเขาไม่คาดหวังอะไรจาก CEO ท่านนี้อีกต่อไปแล้วสหภาพแรงงานเนี่ยก็คือเหมือนแบบไม่ต่างจากตอนที่คุณจำได้ไหมว่าเราเคยดูข่าวเนี่ยที่อะไรวะแอร์ไดกินแอร์ไดกินที่สหภาพรวมตัวกันเรียกร้องโบนัสเรียกร้องอะไรเงี้ยประมาณนั้นสหภาพแรงงานก็คือสหภาพของกลุ่มแรงงานลูกจ้างบริษัทสถานการณ์ของ Ubisoft ยังคงร้ายๆลงเรื่อยๆและดูเหมือนว่าพนักงานจะทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้วทำไมเพิ่งทนไม่ไหววะ เหี้ยมันคนทนไม่ไหวตั้งนานแล้วนะพวกเขาจึงลุกขึ้นต่อต้านจากการตัดสินใจครั้งล่าสุดของบริษัทการปลดพนักงานอย่างต่อเนื่องการยกเลิกเกมและการปิดสตูดิโอทำให้พนักงานสูญเสียความไว้วางใจและเชื่อมั่นในบริษัทผู้จัดจำหน่ายเกมที่เคยได้รับการยกย่องแห่งนี้ขณะนี้สมาชิกสหภาพแรงงานของ Ubisoft กำลังเรียกร้องให้ CEO Yves Guillemot ลาออกสมาชิกไม่เชื่อว่าฝ่ายบริหารจะสามารถเรียกร้องความไว้วางใจจากพนักงานกลับมาได้ภายใต้การนำของ CEO คนปัจจุบันก็เดี๋ยวก็นี่ไงเดี๋ยวมึงก็ได้ CEO จาก Tencent มาแล้วนี่ไงก็ Tencent มึงก็เปิดตัวไปเลยจริงๆมึงน่าจะแบบว่าบอกเขาไปเลยว่าโอเคต่อไปนี้อำนาจทั้งหมดของ Ubisoft อยู่ภายใต้บริษัทของเราไม่แน่พนักงานอาจจะเฮก็ได้นะคือเรายอมเป็นเมืองขึ้นจีนดีกว่าอะไรอย่างนี้นะเหตุผลที่สำคัญในเรื่องนี้นะครับโครงสร้างเกมใหม่ของ Ubisoft ที่กำลังจะมาถึงนั้นในที่สุดก็เป็นสัญญาณบ่งบอกถึงการกลับมาที่รอคอยมานานแต่โชคร้ายที่ช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดของบริษัทนั้นยังไม่จบลงและด้วยสถานการณ์ในปัจจุบันก็ไม่น่าฟื้นตัวได้เร็วๆนี้ก็คือไม่ฟื้นอยู่แล้วนะไม่ฟื้นอยู่แล้วจนกว่าที่จะออกเกมใหม่ก็คือเขาขายหุ้นอะไรไปแล้วนะผมก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมถึงรู้สึกว่ามันเป็นอิตาอีฟเนี่ยมีผลอยู่นะคือเขาก็แบบประธานเงาตอนนี้นะจริงๆก็คือเส้นเงินอะไรเข้ามามันเป็นอำนาจคนอื่นแหละจริงๆนะรอดูเกมใหม่ดีกว่าต้องย้ายไปแซนฟอร์สงสัยย้ายไปแซนฟอร์ไม่แซนฟอร์ยังไม่ประกาศทำเกมใหม่นะน่ากำลังฉลองอยู่เกมยังขายได้อยู่นะ The Crew กูกลายเป็น Pay to Win แน่ๆเรียบร้อย The Crew Mobile Rainbow Six Siege Mobile มาแน่นอนมาร์ครูเช่และชาคิมมาตาอุยชาคิมมาตาอุยเป็นสมาชิกของสหภาพแรงงานในฝรั่งเศสผมไม่อ่านชื่อนี้นะมันภาษาฝรั่งเศสอ่านไม่ออกและปัจจุบันทำงานอยู่ที่สาขาปารีสของ Ubisoft ในการให้สัมภาษณ์กับเกม Developer สมาชิกทั้งสองได้กล่าวถึงความรู้สึกที่พนักงานถูกผู้บริหารระดับสูงทรยศคือมันทรยศคนเล่นยังได้เลยแล้วมันจะทรยศลูกจ้างตัวเองไม่ได้วะฮะทุกคน มันทรยศผู้เล่นยังได้ Rainbow Six เคยปิดไปแล้วเปิดใหม่โดย Tencent ชัวร์ผมว่ายังไงเขาก็เอาเพราะว่าอย่าง PUBG Mobile มันก็มี PUBG Mobile ที่เป็นของจริงของเจ้าของของเจ้าของ PUBG แล้วก็ของ Tencent Source Filmmaker จริงๆเกม Assassin's Creed Shadow ใช้ได้อยู่นะแต่โดนดราม่าถล่มเละเลยตอนนั้นใช่ก็คือผมแบบพูดหลายรอบแล้วว่ามันไม่ใช่เกมที่แบบห่วยแบบเหี้ยอะไรนะที่เกมถ้าเปรียบเทียบกับเกมเหี้ยจริงๆAssassin's Creed Shadow ดีกว่านะผมว่าถ้า Assassin's Creed Shadow กับ Star Wars Outlaw ผมเล่น Assassin's Creed Shadow ดีกว่าต่อให้กูต้องเล่นเป็นยาสึเกะอันนี้พูดตรงๆแต่สุดท้ายที่มันมีปัญหาผมว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องดราม่าอะไรตอนนั้นเลยนะซึ่งผมเหมือนจะชอบด่า Shadow ใช่ไหมแต่ผมพูดเสมอนะว่าสิ่งที่มันเป็นไอ้เรื่องคนดำเรื่องยาสึเกะหรือเรื่องดราม่าของ Shadow มันเป็นแค่แบบหนึ่งประเด็นที่ทำให้เกมไม่ประสบสำเร็จเท่านั้นเองดราม่าส่วนหนึ่งแล้วก็เรื่องจริงของดราม่าส่วนหนึ่งด้วยมันไม่ใช่การป้ายสีมันมีปัญหาจริงๆด้วยและมีความภาพบางอย่างก็สวยแต่บางอย่างก็ไปไม่ถึงบางอย่างแม่งกริดบางอย่างมันแบบไม่ดีแล้วก็เรื่องพนักงานปากแซบด้วยหลายอย่างซึ่งมันก็เลยทำให้เป็นปัญหาผมว่ามันได้เขาเรียกว่ามันได้มาตรฐาน Ubisoft มันไม่ได้เหี้ยคือ Outlaw นี่คือเหี้ยนะเพราะว่ามันมีทั้งบั๊ก
ทั้งอะไรที่แบบมันเหมือนทำไม่เสร็จอะแล้วก็แต่ DLC ไททันไม่ไหวจริงๆDLC ไททันแม่งตลกชิบหายมันไม่ได้มันไม่ได้เหี้ยขนาดนั้นแต่ก็มันอาจจะไม่ได้ดีขนาดที่จะผงาดมาแต่คุณต้องเข้าใจว่าด้วยความเป็นเกม Ubisoft อะคนก็คาดหวังอยู่ประมาณนี้มากกว่าค่ายอื่นอยู่แล้วเพราะคุณคือค่ายใหญ่ไงเหมือนข่าวเมื่อกี้เลยที่ผมบอกว่าเรื่องความคาดหวังเรื่องเกม Triple A 2A 3A อะคุณเป็นค่ายใหญ่คนก็ต้องจับตามองอยู่แล้วไอ้เหี้ยมึงไปคือคุณไปกินข้าวร้านอาหารที่มีตรา Michelin Star กับกินข้าวป้าร้านปากซอยอะเราอาจจะอร่อยข้าวป้าเพราะว่าเราไม่ได้คาดหวังไงเราก็เปิดใจกินอร่อยดีแต่ Michelin Star เนี่ยถ้าเหี้ยกูด่านะเพราะ1กูรอนาน2แพงด้วย3มึงมีการันตีเข้าใจไหม Ubisoft เป็นแบบนั้นแต่ Ubisoft เองกลับมาบอกผู้คนว่าอย่ามาแบบคาดหวังเราสิอย่ามากดดันเราอย่ามานู่นมานี่เราเฮ้ยไม่ได้เพราะว่าคุณเป็น Ubisoft เหี้ยคุณไม่ได้บริษัทตะสีตะสาเพิ่งเปิดเกมครั้งแรกอันนี้คือ1 point แผลที่2คือเรื่องของทะเลาะกันเรื่อง drama เรื่องยาสึเกะซึ่งแก้ไม่ได้แล้วเพราะว่ามันเขียนบทไปแล้วมันทำโค้ดไปแล้วมันแก้ไม่ได้นอกจากลบตัวละครนี้ออกไปนะซึ่งเขาไม่ทำอยู่แล้วมันหลายเรื่องหลายประเด็นซึ่งถ้าย้อนไปดูคลิปเก่าๆผมพูดละเอียดหมดแล้วมันก็จะไม่งั้นเดี๋ยวพูดแต่เรื่องนี้เดี๋ยวจะไม่ได้ไปต่อเอาเป็นว่ามันมีเหตุและผลของมันที่มันไม่ประสบความสำเร็จละกันแต่ถามว่าจริงๆถ้าตัดเรื่องยาสึเกะออกไปเนี่ยยุคโนบุนากะเนี่ยเป็นยุคญี่ปุ่นที่ผมชอบที่สุดเลยการ์ตูนทุกเรื่องที่ผมอ่านตอนเด็กเนี่ยที่อยู่ยุคนี้เนี่ยคือกูชอบหมดอันนี้ก็คือโนบุนากะแบบเนี่ยวิบูลย์กิจเล่ม35 บาทอะผมอ่านอะแล้วหลังจากนั้นก็จะมีแบบพวกเคียวในตายักษ์เคยอ่านปะก็เกี่ยวกับโนบุนากะแต่อันนั้นโนบุนากะเป็นปีศาจจอมคนสยบฟ้าโนบุนากะอันนี้โนบุนากะเป็นพระเอกเลยคุณจะได้เห็นแบบตั้งแต่เขามีไอเดียแบบทำไมถึงเอาปืนมาเจอไอ้เจ้าลิงยังไงเจอไอ้ฮิเดโยชิยังไงอะไรพวกเนี้ยก็จะเป็นแนวแบบสารคดีแต่สนุกแล้วก็ไม่ยาวด้วยเหมือนจะแบบไม่กี่เล่มอ่ะ10 เล่มจบหรืออะไรอย่างเงี้ยจบก็คือโนบุนากะตายแล้วก็ได้เห็นด้วยว่าที่ตายที่วัดอ่ะถูกใครฆ่าถูกทรยศจริงไหมอันนี้ก็คือเป็นพาร์ทหนึ่งของที่เขาเล่าเว้ยแต่ถามว่ามันจริงไหมก็อย่างก็มันก็อาจจะไม่ตรงกับประวัติศาสตร์บางคนก็บอกว่าไอตัวอะไรนะฮิเดทาดะวะชื่ออะไรวะที่เป็นซามูไรอ่ะทรยศอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องของไอ้นี่ไปประวัติศาสตร์แต่แค่ผมจะบอกว่าเด็กรุ่นผมอะการ์ตูนแม่งเอาเรื่องโนบุนากะมาเขียนจนฉ่ำอะเพราะนั้นถามว่าสักวันหนึ่งมีโอกาสอยากลองไอยาสเกะไหมก็อยากนะปัจจุบันผมก็ยังเล่น Rainbow Six อยู่นะอันนี้ยอมรับนะว่าแม่งสนุกจริงๆซึ่งผมไม่รู้ว่าเดี๋ยวถ้าเปลี่ยนมือแล้วเป็นยังไงผมเบื่อตรงที่เกม Ubisoft เริ่มไปแนว RPG ซะหมดฟาร์มของผมจะบอกให้ที่เขาต้องทำแบบนั้นเพราะว่าเขาต้องการให้คนเล่นอยู่กับเกมเขานานมันเป็นเรื่องของการยื่นข้อเสนอหลักลงทุนเขาทำทุกเกมให้เรามีแอร์ไทม์ในการอยู่กับเกมเขานานหลักคิดของ Ubisoft คือทำยังไงก็ได้ให้ผู้เล่นอยู่กับเกมนานที่สุดแล้วก็เขามี Ubisoft Connect ใช่ไหมมันจะมี Data ว่าเพื่อนๆทุกคนที่เล่นเนี่ยอยู่กับเกมเขากี่ชั่วโมงต่อวันเอาไปทำอะไรรู้ปะเอาไปยื่นนักลงทุนมันเป็น big business แล้วอะมันไม่ใช่แค่ว่า developer ที่รักในการสร้างเกมมาให้พวกมึงเล่นแล้วมันไม่ใช่เว้ยมันเป็นการเล่นเกมการเงินน่ะที่เอาไปทำหาเงินนักลงทุนแล้วก็บอกว่ามีผู้เล่นกี่สิบกี่ล้านคนที่คลุกอยู่ในแบรนด์ของ Ubisoft แล้วก็เอาเงินทุนมาทำเหมือนเดิมผมนึกออกไหมนี่คือ target ธงของเขาว่าทำแบบนี้ไม่ได้ target ว่าเอาเงินมาเฮ้ยเราทำเกมให้ดีที่สุดยังไงให้คนเล่นแล้วแบบกินใจเลิกมาน้ำตาไหลพูดถึงเกมนี้อยู่อย่างนั้นอะไรเงี้ยมันไม่ใช่เขาไม่อยากให้มึงเลิก เขาอยากให้มึงเล่นวนเพราะฉะนั้นคำสั่งออเดอร์ของการที่ป้อนคำสั่งให้กับ developer ถึงเป็นเรื่องของการที่มึงดีไซน์มิชชั่นยังไงให้แม่งแบบวนไปวนมาให้ต้องเก็บต้องฟาร์มมันเลยเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องเป็น RPG ต้องฟาร์มของต้องหาของทั้งที่จริงๆมันไม่ต้องแนวนี้ถ้าเกมมันดีจริงคนมันก็เล่นซ้ำวนนะแต่ว่ามันไม่ใช่หลักคิดเขามันขัดใจพี่ยาสึเกะตัวเดียวนี่แหละลองเปิดใจแล้วแต่มันอวยพี่เขาเกินลองเปิดใจแล้วกว่าจะเข้าเนื้อเรื่องจริงรีฟันไม่ได้แล้วโคตรไม่จริงใจใช่ถูกต้อง ผมถึงบอกว่ามันก็เป็นไปได้ที่คุณอาจจะเชียร์อาจจะแบบเอาใจช่วยเขาซึ่งก็ไม่ผิดนะแต่ว่ามันมีผลหมดเว้ยมันมีผลหมดนะมันมีเหตุมันมีเหตุมันไม่ได้อยู่ๆเกมนี้ถูกดีดนิ้วแล้วก็โยนสื่อโยนกระแสดราม่าอะไรมาแล้วเจ๊งเลยนะมันมีเหตุหมดคุณโปรเจกต์อลิสบอกว่า RE 2 Remake ผมยัง200 ชั่วโมงเลยไม่เห็นต้อง RPG ไม่มีตังค์ซื้อเกมใหม่ด้วยแหละใช่ป่ะจ
จริงๆมันไม่เกี่ยวนะคือถ้าเกมมันดีอะเราก็อยากจะอยู่กับมันนานๆอยู่แล้วนะอันนี้คือมันเป็นเรื่องปกติเลยนะมันง่ายกว่าในการที่มีสูตรบางอย่างแล้วส่งไปคือบริษัทเขาใหญ่มากใหญ่มากแบบมีหลายสตูข้ามประเทศอะมึงคนทำงานเป็นหลักหมื่นคนแสนคนนึกออกเปล่าลูกน้องเขาทั้งโลกอะมันก็ง่ายกว่าในการที่สั่งชุดคำสั่งหนึ่งแล้วก็ทำตามปั๊มเป็นแบบโรบอตผลิตเกมออกมามันง่ายกว่าในการที่จะต้องมานั่งสรรสร้างงานศิลปะ เสียเวลาเสียเงินทุนอันนี้ง่ายกว่าสมมุติเขาต้องเสียเวลาทำเกมดีๆแบบถูกใจพวกเราที่มึงบอกมึงจะเล่นซ้ำ200-300ชั่วโมงอะสมมุติใช้เวลา3ปีทำได้เกมเดียวเขาเอา3ปีไปทำ6เกมดีกว่าเปล่านึกออกไหมถามว่าอันไหนนักลงทุนชอบอะนี่แหละคือมันเป็น trap ของธุรกิจใหญ่ที่เขาพลาดนะสุดท้ายคือเขาก็รวยเหมือนเดิมอะไม่ต้องเป็นห่วงเขามากนะไปต่อกัน ภาพหน้าจอจากช่องทางการสื่อสารภายในของบริษัทถูกส่งต่อให้กับสำนักพิมพ์แสดงให้เห็นถึงความผิดหวังอย่างมากในหมู่พนักงานทุกคนก็คือพูดถึง Ubisoft แหละก็คือสั่งให้พนักงานทุกคนที่ไม่แบบเหมือนประท้วงอะกลับมาทำงานนะและใช้มาตรการการลดต้นทุนใหม่เพื่อประหยัดเงิน200ล้านยูโรในอีก2ปีข้างหน้าอันนี้ผมคำข่าวไปแล้วน่าจะไปปีที่แล้วนะ CEO เองก็ถูกกล่าวถึงในข้อความเหล่านี้หลายข้อความแต่ตอนนี้คุณมาร์กกับคุณชาคิปกำลังเรียกร้องให้เขาลาออกคือ2คนนี้เหมือนเป็นผู้นำของสหภาพนะเรียกร้องให้คุณอีฟเกลมอต CEO เนี่ยลาออกโดยเน้นย้ำว่าเขาเชื่อว่าคุณอีฟเนี่ยไม่ได้เป็นผู้รับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวต่อความล้มเหลวของบริษัทแต่เขาก็ระบุว่าเขาเป็นผู้รับผิดชอบในท้ายที่สุดเหมือนเขาเข้าใจแหละว่าที่มันเป็นแบบเนี้ยมันมีหลายสาเหตุมันมีหลายปัจจัยนะแต่สุดท้ายก็นี่บริษัทมึงนี่มึงก็ต้องรับผิดชอบสิดังคำที่ว่าสุดท้ายแล้วนี่ก็เป็นบริษัทของเขานะเขาก็เลยต้องรับผิดชอบนะครับ จากคำบอกเล่าของสมาชิกจากสหภาพแรงงาน Ubisoft นะครับสถานการณ์ของบริษัทเลวร้ายลงอย่างมากตั้งแต่ปี 2020 คือ 6 ปีที่แล้ว เมื่อบริษัทถูกกล่าวหาว่าสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อให้ผู้กระทำความผิดเจริญเติบโตได้ ซึ่งเป็นปีเดียวกับที่ CEO ถูกกล่าวหาว่าประพฤติมิชอบด้วยโอ้ซับซ้อนชิบหายฉันไม่ได้คาดหวังอะไรจากผู้ชายคนนี้เลยนี่คือสิ่งที่สหภาพพูดถึงนะ ฉันคิดว่าระดับความเกลียดชังที่ผู้คนมีต่อเขา เขาควรจะไปซะ และเราก็สามารถสร้างความไว้วางใจกันได้อีกครั้งก็คือเขาเรียกร้องการรับผิดชอบของ CEO ท่านอีฟเกลามอตเนี่ยคือต้องลาออกไปเกษียณอยู่เกาะไหนสักเกาะหนึ่งอยู่แถวภูเก็ตก็ได้ นะมีเงินเยอะเนี่ยก็แบบขายบริษัทไปแล้วด้วยส่วนหนึ่งนะก็ลาออกซะให้คนอื่นมาดูแลซึ่งจริงๆตรงนี้ก็ง่ายมากนะเขาแค่แต่งตั้งใครมาแบบเป็นตุ๊กตาแทนก็คือเหี้ยแม่งก็คือจบแล้วแต่ก็เขาก็จะคอยออกมาให้สัมภาษณ์เรื่อยๆอยู่นะคุณอีฟเนี่ยในทางกลับกันคุณมาตาอุยได้พูดถึงบริษัทลูกแห่งใหม่ของ Tencent ซึ่งได้ก่อตั้งขึ้นมาในชื่อ Vantage Studio โดยมีชาลีกิลมอตลูกชายของคุณอีฟเกลมอตเป็น CEO ปัจจุบันบริหารอยู่ไอ้ Vantage Studio อะที่เป็นทำกับ Tencent อะอันนี้ผมเคยเล่าไปในข่าวตอนที่เปิดตัว Vantage Studio นะที่ผมตั้งทำปกคลิปว่า Tensoft อะจำได้ไหม Tensoft ก็คือ Vantage Studio เนี่ยคือ CEO อีฟเกลมอตเนี่ยเขาเอาลูกชายมาเป็น CEO ของสตูดิโอใหม่นี้ไว้ยหรือค่ายใหม่ที่ทำร่วมกับจีนคุณเห็นอะไรปะเขาพยายามจะทำให้รู้สึกว่าจีนแบบไม่ได้มากินนะจริงๆถ้าแต่งตั้ง CEO เป็นคนจีนเลยก็คือแบบมึงเป็นเมืองขึ้นจีนแล้วเหรอนึกออกปะแต่เบื้องลึกอะแม่งก็คือสอดไส้อยู่แล้วแต่ชาลีเกลามอตเนี่ยเขาก็เป็นเหมือนประธานเงาอะผมเดานะแทนเพราะอะไรรู้ปะไม่งั้นทำไมมันเพิ่งมาตั้งอะจริงๆมันก็ต้องทำงานอยู่กับบริษัทพ่อตั้งนานแล้วก็คือจริงๆความเป็น Ubisoft เดิมอะจริงๆมันแทบจะแบบไม่เหลือแล้วล่ะแต่มันก็ต้องค่อยๆเฟดออกไปอะแล้วก็อยู่ทำงานอยู่อะไรเงี้ยมันไม่ใช่ว่าเขาขายแล้วก็แบบตกงานเลยไม่ใช่เพราะว่ามันมีส่วนที่เป็นบริษัทของเขาด้วยเขาก็อยู่ของเขาไม่เดือดร้อนอะไรจริงๆจะกลายเป็นคนที่ต้องออกแม่งจะเป็นพนักงานซะเองเพราะว่าถามว่าถ้าเขาไล่ออกบริษัทเขาอยู่ได้ไหมเขาอยู่ได้นะเพราะว่าแรงงานหลายคนที่ก็ยังคงอยากสมัครเข้ามาทำงานใน Ubisoft นะครับ เนี่ยแหละโลกของทุนนิยมมันเจ็บปวดแบบนี้แหละเพื่อนๆเพราะฉะนั้นคุณชาลีเกลามอตนะครับก็เป็นบุตรชายของ CEO คนปัจจุบันนะครับเป็นผู้บริหารและพนักงานคนนี้ก็ได้กล่าวถึงแนวคิดของการเล่นพักเล่นพวกในบริษัทด้วยและกล่าวต่อไปว่าการขาดความหลากหลายจะขัดขวางไม่ให้บริษัทสร้างสรรค์ไอเดียใหม่ๆและสุดท้ายก็จะหยุดยั้งความคิดสร้างสรรค์การหยุดความคิดสร้างสรรค์เนี่ยมันหยุดไปนานแล้วนะตั้งแต่ยุค Woke มาก็คือหยุดไปแล้ว Woke ไม่ได้ทำให้เกิดความคิดสร้างสรรค์นะความคิดสร้างสรรค์ต้องเกิดจากคนเก่ง
และคนที่มีแพชชั่นกับงานถึงจะเกิดนะถ้ามีนโยบายอะไรก็ตามไม่ว่าจะเรื่องเล่นพรรคเล่นพวกเรื่องเอาใจผู้ลงทุนหรือความโวกหรือจะมีนโยบาย DI แทรกเข้ามาในไอเดียก็คือไม่มีทางสร้างสรรค์อยู่แล้วเป็นที่ชัดเจนว่าพนักงานส่วนใหญ่เห็นด้วยกับความคิดของคุณมาตาอุยในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงผู้นำเมื่อวันนี้เองเราได้รายงานว่า Ubisoft ได้ไล่พนักงานคนหนึ่งที่ทำงานกันมากว่า13ปีออกเนื่องจากวิพากษ์วิจารณ์นโยบายของบริษัทนะครับผมว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องใหม่มันเกิดขึ้นมาน่าจะแบบอยู่แล้วของบริษัทใหญ่เบอร์นี้นะเอาง่ายๆเหมือนเดิมว่า Ubisoft ปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้ Ubisoft เดิมอยู่แล้วเว้ยมันมีการปรับเปลี่ยนไปแล้วตั้งนานแล้วเพียงแต่ว่าเวลาที่พูดถึง Ubisoft ทุกครั้งผมก็ไม่ได้อยากจะแสดงความเห็นอะไรมากแล้วนอกจากอยากให้ทุกคนรอดูเกมใหม่เขาเว้ยเกมใหม่เขาที่จะออกมาในนาม Vantage Studio เนี่ยที่ลูกชายเขาเป็นนั่งเป็น CEO อยู่และบริษัทเป็นเงินทุนจากจีน Tencent เนี่ยมันจะออกอะไรมาและเราจะได้รู้ว่าพอออกปั๊บนโยบายเขาเป็นแบบไหนแม่งจะเล่นมุกเดิมเปล่าคือเล่นแบบออกเกมรัวหรือตั้งใจกว่านั้นก็ค่อยว่ากันนะครับน่าจะไม่ต้องถามว่าใครเป็นแฟน Ubisoft บ้างจริงๆคือโตมาถึงจุดนี้นะแม่งผ่านมือ Ubisoft มาทุกคนเจอไอทีทุกวันอาทิตย์แล้วก็วันพุธหน้าวนไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับก็สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนดูหนังฟังเพลงดูซีรีส์เล่นเกมอย่างมีความสุขนะครับแล้วก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันมากๆด้วยนะแล้วก็ใครที่ยังไม่กด Subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยเป็นกำลังใจนะแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ EP ถัดไปของ Talk Control นะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว Talk Control นะครับก็สามารถกดสมัคร Membership กันมาได้เพื่อนๆจะได้รับสิทธิพิเศษในการดูคลิปวิดีโอก่อนใครจะได้อาวุธสุดเท่ติดหลังชื่อไม่ว่าจะเป็นดาบเลเซอร์ดาบปราบมารดาบสายฟ้าและอาวุธระดับสุดท้ายอย่างไม้กอล์ฟติดไฟสามารถมีชื่อระดับพิเศษในกลุ่ม Discord เพื่อบอกว่าคุณเป็น Membership ของช่องและมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นพูดคุยกับผมในการนำเสนอคลิปวิดีโอถัดๆไปเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการอัปเดตข่าวสารแห่งโลกวิดีโอเกมไม่เอาการยัดเยียดไม่เอาการเมืองรักในวิดีโอเกมในแบบที่มันเคยเป็น Talk Control ยินดีต้อนรับครับผม